بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاتهฮัมดุลิลลาห์ครับขอชูกรขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณในเนืมัดความโปรดปรานนะครับที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้กับพวกเราวันนี้นะครับเราก็มาเรียนรู้กันต่อนะครับถึงวิชาอัลอะกีดะห์อิสลามียะห์หัวข้อที่เราคุยกันนะครับยังเป็นประเด็นตกค้างนะครับจากที่ผมได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของอัรกานุลอีมานองค์ประกอบสำคัญของคำว่าอีมานความศรัทธานะครับนั่นก็คืออะลามาตุสซาอะห์นะครับหรืออัชรอตุสซาอะห์หรืออามารอตุสซาอะห์ที่แปลว่าสัญญาณวันสิ้นโลกนะครับสัญญาณวันสิ้นโลกซึ่งมันเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับรุกลอันอีมานหรือว่าอีมานต่อวันอาคิเราะห์อีมานต่อวันสิ้นโลกอีมานต่อวันสุดท้ายวันปรโลกซึ่งก่อนที่จะเกิดวันกิยามะห์เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีสัญญาณต่างๆก่อนที่โลกใบนี้นะครับจะถึงอาจารย์ของมันถึงกำหนดวาระแห่งความพินาศของมันเนี่ยมันหมดอายุไขของมันเนี่ยมันก็ต้องมีสัญญาณทั้งสัญญาณเล็ก สัญญาณใหญ่ แต่ตอนนั้นนะครับที่ผมได้สอนเกี่ยวกับสัญญาณผมได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของรุกลหรือว่าศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์เนี่ยผมก็สอนเริ่มตั้งแต่ความตายนะครับแล้วก็ไปสู่ชีวิตในหลุมฝังศพแล้วก็ไปสู่ชีวิตโลกหน้าเลยนะครับผมก็ข้ามประเด็นนี้ไปแล้วผมก็เคยพูดไว้ว่าผมหลังจากสอนรุกลอัรกานุลอีมานเสร็จทั้งหมดผมจะนำมาสอนเป็นหัวข้อพิเศษนะครับเพราะว่ามันมีรายละเอียดที่จะต้องค้นคว้านะครับเยอะพอสมควรประเด็นทั้งประเด็นรูปภาพในทั้งประเด็นของข้อมูลเนื้อหานะครับวันนี้เราก็มาเรียนกันนะครับในตอนที่2ละสัญญาณวันสิ้นโลกวันกิยามะห์ตอนที่2นะครับเราได้เรียนไปแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของวันกิยามะห์นั้นจะมาอย่างแน่นอนไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นและผมก็ได้พูดเกี่ยวกับประเด็นของความสำคัญของการศรัทธาในข้อนี้นะครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญเป็นเสาหลักของคำว่าอีหม่านใครปฏิเสธข้อนี้ถือว่าเขานั้นสิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิมนะครับแล้วก็เราได้พูดกันในเรื่องของวันกิยามะห์นั้นนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับถ้าเทียบกับวันที่ถูกอัลลอฮ์กำหนดวันที่อัลลอฮ์ทรงรู้เนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วนะครับเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วถ้าหากว่าเทียบกับวันทั้งหมดที่ผ่านมานะครับวันทั้งหมดที่ผ่านมานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกว่าถ้านับวันหนึ่งเนี่ยระยะเวลาของประชาชาตินี้นะจะเทียบเท่ากับเพียงแค่ละหมาดอัสรีช่วงเวลาอัสรีจนไปถึงมักริบเท่านั้นเองแล้วตั้งแต่เวลาตั้งแต่ยุคของนบีอาดัมมาจนถึงยุคนบีก่อนท่านนบีมุฮัมมัดคือนบีอีสาอะลัยฮิสสลามประชาชาติก่อนหน้านบีมุฮัมมัดเนี่ยเท่ากับเวลาตั้งแต่ฟัจรีนะครับแล้วก็เวลาซุฮรีและแม้เวลาอัสรีนะครับ3ช่วงเวลานั่นหมายความว่าระยะเวลาที่ผ่านมามันยาวนานละแล้วอุมมะห์ประชาชาติของนบีจนถึงกิยามะห์เนี่ยเหมือนกับเวลาของอัสรีและก็จนถึงวันเวลาของมักริบเท่านั้นเองเวลาแค่น้อยนิดนะครับถ้าดูปัจจุบันก็เวลาแค่ประมาณ2ชั่วโมงนะครับเศษคือ2ชั่วโมงเศษเนี่ยหมายถึงเวลาดุนยาเนี่ยแต่นี่คือการเปรียบเปรยว่าเวลาของประชาชาตินี้จนถึงวันกิยามะห์เนี่ยก็เท่ากับอัสรีจนถึงมักริบก็คือเหลือระยะเวลาที่จะเกิดวันกิยามะห์นั้นไม่นานแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเราเอาไว้แล้วก็เราได้คุยกันในประเด็นของฟาวาอิดนะครับหรือว่ามานัสตาฟิด
มินดิรอซะอัชรอติสซาอะห์สิ่งที่เราได้รับประโยชน์จากการเรียนหลักการศรัทธาในข้อนี้หรือว่าเรื่องของสัญญาณวันกิยามะห์เนี่ยเราได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะครับผมก็อยากจะดำเนินหัวข้อของเราต่อไปเลยนะครับไม่อยากจะทบทวนอะไรมากแล้วถ้าใครสนใจก็อยากจะย้อนฟังก็เชิญได้นะครับที่ตอนที่1นะครับในเพจสมาคมอิสลามสถาบันเรียนรู้อิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ลำปางนะครับแล้วก็อิสลามแคร์นะครับวันนี้นะครับที่เราจะมาเรียนกันนะครับก็เป็นหัวข้อว่าลายะอะละมุอะฮาดุนวักตัสซาอะตินมุอัยยันวักติสซาอะตินมุอัยยานิไม่มีใครคนใดนะครับไม่มีใครคนใดในโลกใบนี้ที่จะรู้เวลาการเกิดวันกิยามะห์แบบเจาะจงนะครับว่าวันนั้นวันนี้เวลานั้นเวลานี้เนี่ยไม่มีใครที่อัลลอฮ์จะเผยให้เขาได้รู้นะครับว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเนื้อหาข้อมูลเนี่ยผมเอามาจากตำราหลายเล่มนะครับตำราหลายเล่มเพราะว่าเรื่องนี้นะครับมีอุลามะเนี่ยได้ประพันธ์หนังสือไว้เยอะนะครับแล้วก็บทความอะไรต่างๆในเฟซนะครับเท่าที่ผมจะค้นมาได้นะครับอินชาอัลลอฮ์แต่ว่าไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นนะครับด้วยกับเวลาที่ไม่มากพอที่จะไปค้นคว้าทั้งหมดแต่ก็พยายามนะครับที่จะนำเนื้อหาข้อมูลมาปฏิบัติต่อให้เราได้รับให้ตัวผมได้รับประโยชน์ให้มากที่สุดแล้วก็พี่น้องที่ร่วมรับฟังนะครับซึ่งหะดีษบทหนึ่งนะครับเราเคยได้ยินบ่อยใช่ไหมครับเรื่องของหะดีษจิบรีลนะหะดีษจิบรีลที่จิบรีลแปลงกายเป็นมนุษย์มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เดินเข้ามาในศาลที่ประชุมที่นบีกำลังสอนบรรดาซอฮาบะห์อยู่เนี่ยแล้วก็จิบรีลก็ได้ถามนบีถึงวะมาอามารอตุสซาอะห์นะครับวันกิยามะห์เกี่ยวกับเรื่องของวันกิยามะห์แล้วก็อะไรคือสัญญาณต่างๆของมันแล้วท่านนบีนะครับก็บอกว่าว่ามันมัสอูลูอันฮาบิอะละมิมินัสซาอิลคนที่ถูกถามหมายถึงตัวท่านน่ะก็ไม่ได้รู้ดียิ่งไปกว่าคนที่ถามหรอกความหมายตรงนี้นะครับความหมายตามที่บรรดาอุลามะอะห์ซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์อธิบายเนี่ยนบีกำลังจะบอกว่าตัวท่านนบีเองและตัวผู้ถามที่เป็นจิบรีลเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้ที่แท้จริงถึงมันนะครับไม่ใช่แปลว่าฉันกับท่านก็รู้เท่ากันคือรู้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ไม่ใช่แต่หมายถึงฉันกับท่านอัลลอฮ์ก็ไม่ได้เปิดให้ได้รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ดังนั้นเมื่ออะลามาลาอิกะห์ที่ถือว่าตำแหน่งสูงที่สุดเนี่ยคือใครคือจิบรีลอะลัยฮิสสลามและบาชัรมนุษย์ที่มีตำแหน่งสูงส่งที่สุดนั่นก็คือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยทั้งสองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะล่วงรู้ว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วมนุษย์หน้าไหนครับที่จะรู้ได้และมนุษย์หน้าไหนนะครับที่จะรู้ได้ไม่มีหรอกครับที่จะสามารถรู้ได้เกี่ยวกับวันกิยามะห์ไม่มีใครเป็นอันขาดนะครับที่จะรู้ได้เกี่ยวกับวันกิยามะห์แล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับท่านได้มาบอกนะครับท่านได้มาบอกถึงเหตุการณ์วันกิยามะห์จะเกิดขึ้นสัญญาณวันกิยามะห์นะครับจะมีอะไรบ้างสัญญาณเล็กสัญญาณใหญ่เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้มาสอนบรรดาซอฮาบะห์ไว้แทบจะทุกเรื่องแล้วนะครับแต่นบีเองไม่เคยพูดเลยนะครับอย่างชัดเจนว่ามันจะเกิดขึ้นปีไหนวันไหนเวลาไหนดังนั้นมนุษย์หน้าไหนในโลกใบนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปเจาะจงได้ถ้าเขามีใครคนใดคนหนึ่งนะครับไปเจาะจงวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นวันนั้นวันนี้เนี่ยเขากำลังแอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยรู้ถึงสิ่งลึกลับที่แม้กระทั่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่รู้นะครับเรามาดูนะครับท่านนบีได้พูดถึงสัญญาณต่างๆเนี่ยมากมายแล้วในยุคของท่านนบีเนี่ยนะครับสัญญาณเยอะแยะมากมายที่มันยังไม่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่านี่คือสิ่งที่มายืนยันถึงการเป็นรอซูลุลลอฮ์ศาสนทูตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ไม่มีใครนะครับล่วงรู้ได้ถึง
เหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมากลุ่มชนก่อนหน้านะครับอะห์ลุลกิตาบพวกเขามีเรื่องราวอย่างไรนบีก่อนหน้ามีเรื่องราวอย่างไรเนี่ยนะอัลลอฮ์ได้ให้นบีได้รู้นะครับด้วยกับวะฮีที่ลงมาให้นบีเล่าเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็เรื่องราวในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในถึงแม้ว่าท่านนบีจะยังไม่มีชีวิตอยู่ไปถึงในยุคนั้นเนี่ยแต่อัลลอฮ์ได้ลงวะฮีมาให้กับท่านนบีเช่นสัญญาณต่างๆของวันกิยามะห์นั่นเองนะครับเราลองมาดูนะครับความหมายของหะดีษเกี่ยวกับเรื่องของหะดีษเกี่ยวกับสิ่งลึกลับที่ท่านนบีได้มาบอกนะครับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่ท่านนบีได้มาบอกบรรดาซอฮาบะห์นะครับนบีได้บอกไว้หมดแล้วแต่นบีไม่ได้เจาะจงนะครับว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างแน่ชัดลองมาดูนะครับหะดีษที่ท่านฮุไซฟะห์บินยามานนะครับได้รายงานท่านได้พูดไว้ว่าแล้วก็เดะคอตอบานาอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้ปาฐกถานะครับขึ้นตบะคุตบะนั่นแหละนะครับผมว่าทับศัพท์เราน่าจะรู้ละคำว่าคุตบะนะครับคุตบะตันครั้งหนึ่งมาตารกะฟีฮาชัยอันอิลากิยามิสซาอิลาซะกะเราะห์นะครับท่านแทบจะไม่ทิ้งคำสอนอะไรเลยเกี่ยวกับวันกิยามะห์เว้นแต่ท่านจะพูดจะสอนมันออกมาทั้งหมดเกี่ยวกับวันกิยามะห์นะครับดัจจานจะมีลักษณะแบบไหนอะไรต่างๆนั่นนะหะดีษมากมายนบีสอนซอฮาบะห์ที่เป็นวะฮีจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพูดเกี่ยวกับสัญญาณทั้งหมดเกี่ยวกับวันกิยามะห์น่ะนบีก็ได้มาสอนนะครับอาลีมาฮูมันอาลีมาฮูใครรู้ก็คือรู้ไปเลยวะจาฮิละฮูมันจาฮิละฮูใครที่ไม่ได้ร่วมรับฟังวันนั้นก็คือหรือว่าไม่รู้ในเรื่องนั้นก็คือไม่รู้ไปเลยนะครับหมายความว่าถ้าคือคนสนใจจะรู้เนี่ยคนสนใจจะเรียนคนที่อยู่ร่วมกับวันที่ท่านนบีได้ประกาศวันที่ท่านนบีได้ปาฐกถาเนี่ยแน่นอนเขาจะรู้เกี่ยวกับสัญญาณวันกิยามะห์แทบทั้งหมดที่ท่านนบีได้พูดมานะครับแล้วก็สิ่งใดก็ตามท่านก็บอกว่าสิ่งใดก็ตามที่ฉันไม่ได้เห็นมันเนี่ยแน่นอนว่าฉันก็จะลืมมันไปนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับมันเป็นเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันไม่ได้เกิดขึ้นในยุคของซอฮาบะห์ดังนั้นซอฮาบะห์ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแล้วก็ได้เห็นได้เจอทุกวันจนกระทั่งความจำอย่างใช้ความจำอย่างแม่นยำดังนั้นท่านก็เลยบอกว่าดังนั้นสิ่งที่ฉันไม่ได้เห็นมันนะฉันก็ลืมมันได้ฟะอาริฟูฮูกะมายะริฟุรรอจุรุรอจุละคือการรู้ถึงสัญญาณของวันกิยามะห์เนี่ยหรือว่าวันกิยาสัญญาณต่างๆของวันกิยามะห์เนี่ยก็เหมือนกับชายคนหนึ่งรู้จักชายคนหนึ่งเมื่อไม่ได้พบกับเขานานๆนะครับก็อาจจะหลงลืมกันไปนะครับไม่ได้นึกถึงกันไปแต่พอเจอก็รู้จักกันนะครับพอเจอก็รู้จักกันดังนั้นถ้าพูดคุยกันในประเด็นนี้ก็นึกขึ้นมาได้แต่พอไม่ได้พูดคุยกันในประเด็นนี้ก็นะครับก็อาจจะหลงลืมไปในบางประเด็นแต่ประเด็นสำคัญของหะดีษบทนี้กำลังจะบอกว่านบีได้พูดเกี่ยวกับสัญญาณวันกิยามะห์แล้วแทบทั้งหมดเลยหรือว่าทั้งหมดแล้วนะครับทั้งหมดแล้วที่อัลลอฮ์ได้ประทานเป็นวะฮีให้กับท่านนบีแล้วสอนบรรดาซอฮาบะห์นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนบีอีซาเนี่ยจะลงมานะครับแล้วก็ดาบบะเป็นอย่างไรดัจจานเป็นอย่างไรลักษณะเป็นยังไงนะครับเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงในอนาคตเนี่ยนบีได้มาบอกกับบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหมดแล้วท่านฮุไซฟะห์ก็ได้รายงานอีกหะดีษบทหนึ่งนะครับบอกว่าอัคบารอนีรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับฉันถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนไปถึงวันกิยามะห์แล้วก็ฟามามินฮูชัยอุนอิลลากัดอัสอันตุฮูนะถ้าหากว่าฉันไม่รู้อะไรฉันก็จะถามท่านนบีเว้นแต่เรื่องที่ฉันยังไม่ได้ถามก็คือมายุคริจุอัลลันมะดีนะติมินันมะดีนะอะไรคือสาเหตุที่ชาวเมืองมะดีนะนะครับจะต้องออกไปจากเมืองมะดีนะคือในยุคสุดท้ายเนี่ยเมืองมะดีนะจะกลายเป็นเมืองร้างครับคนดีๆคนไม่ดีนะครับแทบจะไม่อยากจะอยู่ในเมืองนั้นซุบฮานัลลอฮ์มันจะเกิดอะไรขึ้นวัลลอฮุตะอาลาอะลัมแต่ในยุคหนึ่งก่อนวันกิยามะห์จะมีขึ้นแล้วก็วะลัมยะกุนซาลิกะคอซันบิฮุไซฟะรอฎิยัลลอฮุอันฮาแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ฮุไซฟะเท่านั้นที่ท่านนบีได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณต่างๆของวันกิยามะห์ที่อัลเลาะห์ลงวะฮีมา
ให้กับท่านนบีเป็นหะดีษอย่างมากมายนะแต่นบีเนี่ยสอนบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยทั้งวันเลยมีอยู่วันหนึ่งที่นบีนะครับใช้เวลาในการสอนสัญญาณวันกิยามะห์เนี่ยทั้งวันเลยนะครับแล้วก็นบีซึ่งมีรายงานนะครับอบูเซดรายงานจากซอฮาบะห์ท่านหนึ่งชื่อว่าอบูเซดอัมรบินอัคฏบอันซอรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าศ็อลลาบินารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลฟัจรอครั้งหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้นำละหมาดฟัจรีให้กับเราละหมาดซุบฮ์นะครับแล้วนบีละหมาดเสร็จปุ๊บนบีก็ซะอิดันมิมบัรนบีก็ขึ้นไปที่มิมบัรนะครับคำว่าขึ้นไปมิมบัรของนบีนะไม่ใช่ว่าจำเป็นจะต้องเป็นคุตบะห์เท่านั้นบางครั้งนบีขึ้นไปข้างบนก็เป็นการสอนเป็นการเตือนเป็นการเมื่อวะฮีลงมานบีก็ขึ้นไปแล้วก็สอนบรรดาซอฮาบะห์เลยเพราะบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนะครับเขาจะมารวมตัวกันเวลาละหมาดถ้าจะไม่มีอุปสรรคเดินทางไปไหนจริงๆทุกคนจะมารวมกันที่มัสยิดนบีและนบีจึงขึ้นไปบนมิมบัรแล้วนบีก็ได้สอนเรื่องของสัญญาณวันกิยามะห์ตั้งแต่ซุบฮีนะครับفخطبنا حتى حضرت العصر นะครับแล้วนบีก็สอนนะครับจนกระทั่งحتى حضرت الظهر อัซซุฮรุจนกระทั่งเวลาละหมาดซุฮรีมานบีก็ลงมาแล้วก็นำละหมาดแล้วนำละหมาดเสร็จนบีก็ขึ้นไปอีกสอนอีกเกี่ยวกับสัญญาณวันกิยามะห์แล้วนบีก็สอนไปจนถึงเวลาอัสรีเข้าเวลาอัสรีหลังจากนั้นก็ลงมาละหมาดอัสรีแล้วนบีก็ละหมาดอัสรีเสร็จก็ขึ้นไปสอนเรื่องสัญญาณวันกิยามะห์อีกแล้วก็ลงมาละหมาดมักริบจนกระทั่งถึงเวลามักริบลงมาละหมาดมักริบฟะอัคบารนาบิมากานะบิมาฮุวะคาอินฟะอะละมุนาอัฮฟาซุนานะครับแล้วนบีก็ได้สอนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตว่ามีอะไรบ้างที่เป็นสัญญาณต่างๆก่อนวันสิ้นโลกแล้วเราก็ได้มีความรู้และเราก็ท่องจำกันนะครับเราก็ได้มีความรู้และเราก็ได้ท่องจำกันเราว่าฮูมุสลิมหะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมเห็นไหมครับนี่คือความสำคัญของเรื่องของสัญญาณวันกิยามะห์ที่นบีสอนซอฮาบะห์ตั้งแต่ฟัจรีจนถึงมักริบนะครับฟัจรีในรายงานนี้จนถึงละหมาดมักริบเลยนะครับสอนทั้งวันเลย1วันเต็มๆเข้าเวลามักริบก็คือเข้าเวลาใหม่นบีสอนทั้งวันเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณวันกิยามะห์แล้วท่านฮุซัยฟะห์บินยามานรอฎิยัลลอฮุอันฮุก็ได้กล่าวอีกนะครับว่าวัลลอฮิสาบานต่ออัลลอฮ์อินนานีละอะละมุนนัสบิคุลลิฟิตนะตินฮิยะคาอินะตุนฟีมาบัยนีวะบัยนัสซาอะติวัลลอฮิสาบานต่ออัลลอฮ์เลยว่าฉันเนี่ยเป็นบุคคลที่รู้มากที่สุดเกี่ยวกับเรื่องของฟิตนะห์ดังนั้นเรื่องฟิตนะห์เรื่องมุนาฟิกท่านฮุซัยฟะห์เนี่ยนะครับจะเป็นบุคคลที่มาถามนบีเหมือนกับหะดีษบางบทที่บอกว่ากานันนัสยัสอะลูนัรรอซูลอันิลค็อยรวะอันนีอัสอะลุฮุอันิชชัรใช่ไหมครับผู้คนต่างได้พากันมาหานบีแล้วก็ถามเกี่ยวกับความดีงามแต่ส่วนตัวฉันเนี่ยชอบถามว่าอะไรคือความชั่วเพราะฉันนั้นมาคอฟะตะอันอากออาฟีฮิเพราะฉันกลัวว่าฉันจะพลาดไปทำมันดังนั้นท่านอุซัยฟะห์บินยามานจึงเป็นบุคคลที่จะได้รับหะดีษในเกี่ยวกับเรื่องของฟิตนะห์ต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นบุคคลเขาเรียกว่าเป็นซิรรุนนบีเป็นบุคคลที่กำความลับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางเรื่องเนี่ยนบีไม่บอกให้กับซอฮาบะห์คนอื่นรู้ว่าใครบ้างคือมุนาฟิกนะครับมีรายชื่อมุนาฟิกในหัวใจในความจำของท่านแล้วท่านอุซัยฟะห์เนี่ยไม่เล่าให้ใครไม่เล่าให้ใครฟังเพราะนบีนั้นขอให้เก็บเป็นความลับเพราะอะไรเพราะเมื่อไรก็ตามที่นบีประกาศว่าใครคือมุนาฟิกที่จองคิดร้ายกับนบีนะบรรดาซอฮาบะห์ที่รักนบีจะต้องไปสังหารแล้วเมื่อสังหารมุนาฟิกนะครับก็จะเกิดข้อคอรหาว่าซอฮาบะห์ฆ่ากันเองนบีจึงกำความลับนี้ไว้แล้วก็ครั้งหนึ่งนะครับท่านอุมัรบินคอฏฏอบเนี่ยมากระซิบถามจริงๆเถอะฉันมีรายชื่อของมุนาฟิกไหมอัลลอฮฺอักบัรท่านอุมัรกลัวว่าตัวเองจะเป็นมุนาฟิกนะครับกลัวว่าตัวเองจะเป็นมุนาฟิกบุคคลที่อัลลอฮฺสัญญาว่าจะได้เข้าสวรรค์แต่กลัวว่าตัวเองจะมีลักษณะของมุนาฟิกอยู่
ซุบฮานัลลอฮ์นะครับแล้วก็ท่านก็บอกว่าฉันเนี่ยรู้จักฉันได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องฟิตนะห์เนี่ยว่ามันจะเกิดขึ้นระหว่างฉันตอนนี้จนไปถึงวันกิยามะห์เนี่ยนะฉันเนี่ยรู้ที่สุดละในบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายเนี่ยไม่ใช่การโอ้อวดแต่บอกว่าในประเด็นนี้เนี่ยนบีได้ให้โอกาสฉันในการรับรู้ในเรื่องนี้มากกว่าใครเพื่อนว่ามาบีอิลลาอัยยะกูนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัสรอิลัยยะฟีซาลิกะชัยอันลัมยุฮัดดิษฆอยรี ขออภัยนะครับและฉันจะไม่รู้ได้เว้นแต่ว่ารอซูลนั้นจะมากระซิบกับฉันบอกเป็นความลับให้กับฉันในสิ่งที่มันเกิดขึ้นและท่านจะไม่พูดให้ใครฟังอื่นเลยนะครับท่านจะไม่พูดให้ใครอื่นฟังเลยวะลากินรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละฮุวะยุฮัดดิซุมัจลิซันอะนาฟีฮิอันิลฟัตนะห์แต่ถ้าเรื่องใดที่ท่านนบีจะพูดให้คนอื่นฟังเนี่ยฉันก็จะต้องนั่งอยู่ในนั้นร่วมฟังอยู่ด้วยนะครับฉันจะได้นั่งอยู่ในนั้นและได้ร่วมฟังอยู่ด้วยในเรื่องของฟิตันทั้งหลายแล้วนบีก็ได้นะครับนบีก็ได้นับพูดถึงฟิตนะห์3ประการนะครับลายากัดนายาซัรนาชัยอันแทบจะไม่ขาดตกบกพร่องเลยเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณวันกิยามะห์คือ3ข้อเนี่ยมันรวมทั้งหมดเป็น3หัวข้อใหญ่ที่เนื้อหารายละเอียดของมันแทบจะไม่ขาดตกบกพร่องเกี่ยวกับเรื่องสัญญาณวันกิยามะห์เลยนะครับมินฮุนนะฟาตานุนการิยาฮิสไซฟีนะครับตรงนี้เนี่ยอุลามะอธิบายบอกว่าจาก3ประการนั้นน่ะนบีได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของลมพายุฤดูร้อนคือตรงนี้เป็นคำอนุมานเป็นคำเปรียบเปยนะครับว่าเหมือนกับบางสัญญาณที่มันรุนแรงวะมินฮาซิกอรและจากสัญญาณต่างๆนั้นมันมีสัญญาณเล็กวะมินฮากิบาร์และสัญญาณใหญ่นะครับนบีได้เล่าทั้งหมดหะดีษบทนี้กำลังจะยืนยันว่านบีได้พูดหมดละได้สอนซอฮาบะห์ถึงความสำคัญนะครับให้บรรดาซอฮาบะห์ได้ตระหนักและก็เตรียมตัวตั้งแต่ 1,400 กว่าปีมาแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องของวันกิยามะห์เพราะว่าซอฮาบะห์ล้วนแล้วแต่มาจากกลุ่มชนที่ปฏิเสธวันกิยามะห์นั่นก็คือกุฟฟาร์มุชริกีนในสมัยของท่านนบีดังนั้นวะฮีต่างๆเหล่านี้จึงลงมาย้ำเตือนและเมื่อใครก็ตามที่มีอีหม่านในเรื่องเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับพฤติกรรมต่างๆของเขาเนี่ยจะอยู่ในกรอบของศาสนาเป็นอย่างดีเพราะเขาจะมีความกลัวว่าวันหนึ่งที่เขาถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาหน้าที่อัลลอฮ์เขาจะต้องถูกสอบสวนอย่างละเอียดนะครับแล้วก็ท่านอุซัยฟะก็บอกว่าฟาซะฮะบะอุลาอิกะรอฮตุกุลลุฮุมกอยรีและคนอื่นที่มานั่งร่วมรับฟังเนี่ยก็ไปหมดยกเว้นฉันยังนั่งฟังต่อนะครับมารับสิ่งที่ท่านนบีจะบอกเป็นความลับอีกฟะฮาซิอะดิลละศอฮีฮะนะครับนี่แหละคือหลักฐานที่ชัดเจนที่ถูกต้องที่ยืนยันว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้พูดให้บรรดาซอฮาบะห์ให้กับประชาชาติของท่านได้ฟังแล้วถึงวันกิยามะห์นั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับด้วยกับสัญญาณต่างๆที่เป็นวะฮีมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นนะครับไม่มีความสงสัยใดๆในสัญญาณของวันกิยามะห์ที่เราได้รับมาจากสิ่งบอกเล่าที่เป็นวะฮีของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีตัวบทหลักฐานมากมายเหลือเกินแล้วก็มีรายงานที่แตกต่างมีการถ่ายทอดมาจากบรรดาซอฮาบะห์ที่เป็นสายรายงานนะครับในทุกระดับชั้นนะครับมุตะวาติรซอฮีฮ์นะครับฮัสซันมีทั้งดออีฟและก็มีทั้งเมาดุเยอะแยะมากมายนะครับแต่บรรดาอุลามะก็มาคัดกรองตัวบทหลักฐานที่ถูกต้องให้เราได้เรียนได้รู้ได้ทราบกันนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของนะครับเรามาคุยกันประเด็นนี้ต่อเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดวันกิยามะห์เวลาที่เกิดวันกิยามะห์อย่างเจาะจงนั้นไม่มีใครในโลกใบนี้ที่จะล่วงรู้ได้นะครับไม่มีใครในโลกใบนี้ที่จะล่วงรู้ได้ความรู้ตรงนี้เนี่ยเป็นความรู้ที่อัลลอฮ์เท่านั้นที่ทรงล่วงรู้ได้นะครับ
ทั้งในตัวบทหลักฐานกุรอานทั้งในตัวบทหะดีษก็มายืนยันไม่ว่าอัลลอฮ์จะไม่ให้ใครนะครับได้เผยให้ใครได้รู้ไม่ว่าจะเป็นมาลาอิกะฮ์ที่ใกล้ชิดอัลลอฮ์แค่ไหนก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นนบีคนใดไม่ว่าจะเป็นรอซูลคนใดก็ไม่มีใครสามารถที่จะรู้กำหนดแบบเจาะจงนะครับของวันกิยามะห์ได้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเรามาดูนะครับอายะห์กุรอานมากมายนะครับอายะห์กุรอานมากมายที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าได้ตรัสเอาไว้ว่ายัสอะลูนะกะอานิสซาอะติอัยยานะมุรซาฮาพวกเขาเนี่ยจะมาถามเจ้านะครับพวกเขาจะมาถามเจ้าว่าวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ดังนั้นคำถามของบรรดากาเฟรเนี่ยเขาไม่ได้ถามเพราะเขากลัวว่าจะเกิดระวังตัวและมาระวังตัวแต่มันคือคำถามเย้ยหยันและถากถางท่านนบีพวกคนเหล่านี้นะครับผมบอกหลายครั้งแล้วว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขามีนามที่ถูกเรียกว่ากุฟฟาร์ด้วยมุชริกีนด้วยกุฟฟาร์มุชริกีนมักกะฮ์เนี่ยเป็นที่รู้กันเลยว่ากาเฟรของพวกเขาเนี่ยคือการปฏิเสธวันกิยามะห์แต่มุชริกของพวกเขาก็คือเขาเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแต่เขาไม่กล่าวไหว้อัลลอฮ์องค์เดียวนะครับเขาจะถามเจ้าเกี่ยวกับวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่กุนอินนามาอิลมุฮาอินดะร็อบบีลายุจัลลีฮาลิวักติฮาอิลลาฮุวะซะกุลัตฟิสสมาวาติวัลอัรฎจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดจงประกาศว่าแท้จริงแล้วความรู้เกี่ยวกับวันกิยามะห์เนี่ยนะครับอยู่ณที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่เผยให้ใครได้รู้ถึงเวลาของมันเว้นแต่ว่ามันนั้นจะหนักอึ้งในชั้นฟ้าและผืนแผ่นดินคือมันจะเป็นความรู้ที่อยู่นะครับอยู่ซ่อนเร้นเอาไว้ไม่มีใครได้รู้ได้เป็นความรู้ที่หนักอึ้งที่ไม่มีใครสามารถที่จะรับรู้มันได้ลายะตีกุมอิลลาบักตะและมันจะไม่มายังพวกท่านทั้งหลายเว้นแต่มันจะมาแบบนะครับฉับพลันมันจะมาแบบฉับพลันยัสอาลูนะกะกะอันนะกะฮาฟียุนอันฮาพวกเขาจะมาถามเจ้าเหมือนว่าเจ้าเนี่ยรู้เรื่องนี้ดีนะครับคือเขาจะมาถามนะครับมาเย้ยหยันนบีไหนล่ะวันกิยามะห์ที่บอกไหนล่ะคนตายไปแล้วตั้งเยอะแยะมากมายไม่เห็นใครฟื้นขึ้นมาแม้แต่คนเดียวกุนอินนามาอินมุฮาอินดัลลอฮ์วะลากินอักษรันนาซิลายะละมุนนะครับจงประกาศเถิดมุฮัมมัดอัลลอฮ์ในอายะนี้อัลลอฮ์ใช้นบีประกาศถึง2 ครั้งนะเป็นการยืนยันนะครับว่าความรู้เกี่ยวกับสัญญาเกี่ยวกับวันกิยามะห์ที่จะเกิดขึ้นวันไหนเนี่ยไม่มีใครรู้ได้นอกจากอัลลอฮ์แต่มนุษย์ส่วนมากนั้นเขาไม่รู้กันนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้มาบอกเกี่ยวกับสัญญาณต่างๆมากมายนะครับแต่นบีกลับไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่สัญญาณนบีบอกไว้ทั้งหมดแต่นบีไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับแล้วก็อัลลอฮ์ก็เตือนนบีแล้วว่าคนจะมาถามเจ้าอย่างมากมายให้เจ้าตอบไปอย่างเดียวเลยว่ากุนอินมุฮาอินดัลลอฮ์กุนอินมุฮาอินดะร็อบบีจงประกาศไปเลยมุฮัมมัดว่าการเกิดวันกิยามะห์เนี่ยอัลลอฮ์เท่านั้นที่รู้นะนบีไม่รู้นะครับแล้วก็เรามาดูนะครับว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบุคคลที่ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่สูงส่งที่สุดในบรรดามนุษยชาติจิบรีลคือหัวหน้ามาลาอิกะฮ์ที่มีความประเสริฐที่สุดในบรรดามาลาอิกะฮ์ยังบอกเลยว่าฉันไม่ได้รู้ถึงวันเกิดวันที่กิยามะห์จะเกิดอย่างชัดเจนแล้วเรามาดูอีกนะครับว่าอูลุนอัซมีคือใครอูลุนอัซมีก็คือบรรดารอซูลที่โดนบททดสอบหนักที่สุดและเด็ดเดี่ยวที่สุดเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้แม้แต่คนเดียวว่ากิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราลองมาดูหะดีษนะครับหะดีษไม่ว่าจะนบีอีซานบีมูซานบีอิบรอฮีมหะดีษบทนี้นะครับอิหม่ามอะห์มัดได้บันทึกเอาไว้อิบนุมาญะห์แล้วก็ฮากิมจากอับดุลลอฮ์บินมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละกีตุไลละตะอุสริยะบีอิบรอฮีมวะมูซาวะอีซานบีมุฮัมมัดบอกว่าฉันได้พบกับนบีอิบรอฮีมนบีมูซาและก็นบีอีซาในวันอิสรอก็คือวันที่
เดินทางจากมักกะห์ไปสู่ไบตุลมักดิสเมิอรอจก็คือในคืนนั้นก็คือเมิอรอจขึ้นไปสู่ฟากฟ้าไปรับเรื่องของการละหมาดมีอิสเราะห์เดินทางจากภาคพื้นดินแล้วก็เมิอรอจก็คือเดินทางขึ้นไปยังฟากฟ้าแล้วนบีก็บอกว่าฉันได้พบกับอิบรอฮีมมูซาและก็อีซาแล้วนบีก็ได้กล่าวว่าแล้วในวันนั้นนะครับบรรดาผู้คนหมายถึงนบีบรรดานบีมารวมตัวกันนะครับแล้วก็มาละหมาดกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะตะซากะรูอัมรัสซาอะห์ต่างคนก็ต่างพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฟะรัดดูอัมรอฮุมอิลาอิบรอฮีมแล้วพวกเขาก็เลยไปหานบีอิบรอฮีมเพราะถือว่าเป็นคอลีลุลลอฮ์เป็นบุคคลที่มีความประเสริฐเป็นนบีที่มีความประเสริฐมากฟะรัดดูอัมรอฮุมอิลาอิบรอฮีมก็ไปพากันไปถามนบีอิบรอฮีมนบีอิบรอฮีมบอกว่าลาอินมาลีบิฮาฉันไม่มีความรู้ฟะรัดดุลอัมรออิลามูซานะครับแล้วก็ทีนี้พอนบีอิบรอฮีมตอบว่าไม่รู้เนี่ยนะครับทุกคนก็พากันไปหานบีมูซานบีมูซาตอบว่าลาอินมาลีบิฮาฉันไม่มีความรู้เกี่ยวกับวันกิยามะห์ฟะรัดดุลอัมรออิลาอีซาแล้วทุกคนก็ไปหานบีอีซาอีกฟะกอละอัมมาวะจบัตฮาฟะลายะอ์ละมุอะฮะดุนอิลลัลลอฮ์ซาลิกส่วนวันที่มันจะเกิดขึ้นแบบเจาะจงเนี่ยนะครับไม่มีใครแม้แต่คนเดียวรู้ได้นอกจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ฟะมาอะฮิดะอิลัยยะร็อบบีอันนัดดัจญาลคาริจแต่ที่อัลลอฮ์ให้ฉันได้รู้เนี่ยก็คือว่าดัจญาลมันจะออกมาเห็นไหมครับว่าดัจญาลเนี่ยเป็นตัวร้ายมากๆที่บรรดานบีทุกคนจะเตือนอุมมะประชาชาติของพวกเขาแม้แต่กระทั่งนบีอีสารู้ว่าดัจญาลเนี่ยจะออกมานะครับตอนวันสัญญาณใหญ่ของวันกิยามะห์แต่วันไหนจะเกิดขึ้นไม่มีใครรู้ได้จิบรีลไม่รู้นบีมุฮัมมัดไม่รู้อุลุลอัซมีนบีอิบรอฮีมนบีมูซานบีอีสาแต่ในรายงานไม่ได้พูดถึงนบีนัวนะครับนั่นหมายความว่าอุลุลอัซมีถึง4คนแน่นอนก็ต้องรวมนบีนัวอย่างแน่นอนนะครับเพราะนบีก็เป็นบุคคลธรรมดาที่ได้รับวะฮีจากอัลลอฮ์ถ้าอัลลอฮ์ยังไม่ให้วะฮีเกี่ยวกับการเจาะจงของวันกิยามะห์ก็ไม่มีใครรู้ได้บุคคลที่ประเสริฐที่สุดที่ผมพูดมาทั้งหมดไม่มีใครรู้ได้ดังนั้นนะครับถ้ามีใครมาพูดเกี่ยวกับสัญญาณวันกิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรต่างๆห้ามเชื่อห้ามฟังห้ามแชร์ห้ามเผยแผ่ต่อเด็ดขาดเพราะมันอันตรายมากๆนะครับแล้วก็ต่อมานะครับราวาอิมามอัลมุสลิมอันจาบิรอิบนีอับดุลลาห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาบันทึกในอิหม่ามมุสลิมนะครับจากจาบิรบินอับดุลลาห์ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาก็ละท่านได้พูดว่าซะมิอ์ตุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลท่านจาบิรบอกว่าฉันเนี่ยได้ยินนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต1 เดือนนะครับก่อนที่นบีจะเสียชีวิต1 เดือนมีผู้คนมาถามนบียัสอาลูนีอานิสซาอะห์บอกว่ามีผู้คนมาถามฉันนะครับอันนี้นบีพูดว่าตัสอาลูนีนะครับพวกท่านเนี่ยถามฉันเกี่ยวกับวันกิยามะห์นะครับบรรดาซอฮาบะห์บรรดาผู้คนทั้งหลายเนี่ยจะมาถามนบีแล้วนบีก็ว่าพวกท่านจะถามฉันเกี่ยวกับวันกิยามะห์ใช่ไหมวะอินนามาอินมุฮาอินดัลลอฮ์คือนบีก่อนนบีจะเสียชีวิต1 เดือนนะครับนบีก็พูดนี่มาว่าอินมุฮาอินดัลลอฮ์ความรู้นี้อยู่ที่อัลลอฮ์เท่านั้นไม่มีใครรู้ได้วะอุกซิมุบิลลาฮิมาอะลัลอัรฎิมินนัฟซินมันฟูซะตินตะตีอะลัยฮามิอะตุซะนะห์สาบานต่ออัลลอฮ์เลยนะว่านะครับคือเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ตอนละหมาดอิชาแล้วนบีก็หันหลังมาแล้วซิกเกตเสร็จอะไรเสร็จนะครับนบีมักจะใช้เวลานั่งพูดกับผู้คนละหมาดซุนนะห์อะไรเสร็จนบีจะหันหลังมาแล้วก็พูดกับผู้คนเรื่องของศาสนาแล้วนบีก็พูดคำนี้ขึ้นมาแล้วนบีก็บอกว่าสาบานต่ออัลลอฮ์เลยว่านับตั้งแต่คืนนี้ไปนะครับนับตั้งแต่คืนนี้ไปเนี่ยจะไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตใดที่เกิดขึ้นมาจะมีอายุเกิน100 ปีคือส่วนมาก
ส่วนมากเลยนะครับจะอายุไม่ถึง100 ปีแต่ไม่ได้หมายความว่าหะดีษบทนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนนะครับแต่หมายว่าส่วนมากมันก็ไปตรงกับหะดีษที่บอกว่าอายุของประชาชาติของฉันเนี่ยจะอยู่ในระหว่าง60 ถึง 70 ปีถ้าใครเกินกว่านั้นนั่นก็คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับเขาแล้วนะครับนั่นหมายความว่าคนในยุคหลังๆเนี่ยจะอายุแค่นี้อายุสั้นนะครับอายุสั้น60 70 50 30 40เดี๋ยวนี้เราเห็นในเฟซ30 40ก็เสียชีวิตกันแล้วนะครับ60 70นี่คือมากกว่านั้นก็คือเป็นเนี่ยมัตที่อัลเลาะห์ให้แต่ก็ต้องมาดูอีกด้วยว่าเมื่ออายุเยอะแล้วเนี่ยความดีเยอะตามไหมหรืออายุเยอะแล้วความชั่วเยอะตามอันนี้ก็ต้องมาดูอีกตามหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านนบีได้พูดเอาไว้เนื้อหาสำคัญของหะดีษบทนี้ก็คือว่านะครับความรู้เกี่ยวกับวันกิยามะห์นั้นอิลมุฮาอินดัลลอฮ์อัลลอฮ์เท่านั้นที่ทรงรู้แล้วมาดูหะดีษต่อนะครับท่านอิบนุกอยยิมนะครับท่านอิบนุกอยยิมหะดีษบทนี้นะครับคือหะดีษจากซะฮัลบินซะอัดรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาที่บอกว่าท่านนบีว่าบูอิสตุอานะวัสซาอะติกะฮาไตนีคือวันที่ฉันถูกแต่งตั้งเนี่ยและวันกิยามะห์เนี่ยมันจะใกล้แค่นี้นะระหว่างการเกิดกิยามะห์กับวันที่นบีถูกแต่งตั้งนั่นหมายความว่านบีถูกแต่งตั้งก็เป็นสัญญาณหนึ่งของวันกิยามะห์และนี่คือการเกิดวันกิยามะห์นบีรู้แค่นี้แต่นบีไม่รู้ว่าตรงเนี้ยที่วันเกิดแห่งกิยามะห์เนี่ยจะเกิดเมื่อไหร่แบบเจาะจงนบีรู้แค่นี้ว่าการแต่งตั้งนบีขึ้นมาเป็นรอซูลเนี่ยวันนั้นแหละคือสัญญาณกิยามะห์แล้วนะครับเป็นสัญญาณเล็กของวันกิยามะห์ไม่ใช่สัญญาณใหญ่นะเป็นสัญญาณเล็กของวันกิยามะห์นะครับแล้วก็เรามาดูคำอธิบายของอิบนุกอยยิมนะครับบอกว่าใครก็ตามที่โกหกแบบเปิดเผยแล้วอ้างว่าเขามีความรู้เกี่ยวกับสัญญาณวันกิยามะห์เนี่ยคนนั้นเนี่ยทำตัวเหมือนคนที่อิ่มแต่ไม่มีอาหารนะครับคำว่าอิ่มแต่ไม่มีอาหารแปลว่าอะไรไม่มีความรู้แต่ชอบที่จะพูดโกหกออกมานะครับเพราะรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านนะครับยังไม่รู้เลยว่ากิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่และยิบรีลยังไม่มีความรู้ว่ากิยามะห์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วคนธรรมดาคนไหนล่ะที่จะรู้ได้นี่แหละครับแล้วท่านบอกว่ามันมีบางคนที่พยายามจะตีความนะครับแล้วก็ไปตะฮรีฟความหมายไปบิดเบือนความหมายของหะดีษที่นบีพูดกับญิบรีลบอกว่าคนที่ถูกถามก็มิได้รู้ไปมากกว่าคนถามเขาพยายามจะไปบิดเบือนหะดีษบทนี้บอกว่านบีเนี่ยรู้ถึงวันกิยามะห์ก็คือความหมายของคำตรงนี้หมายถึงว่าฉันและท่านก็รู้เท่ากันคือรู้ว่าจะเกิดเมื่อไหร่ตรงนี้เป็นอะซอมุลจะฮลวะอักบะฮุลตะฮรีฟนะครับเป็นความเขลาที่รุนแรงมากแล้วก็เป็นการบิดเบือนที่น่ารังเกียจที่สุดเพราะนบีเป็นผู้บอกกับญิบรีลและบรรดาอุลามะชาวซุนนะห์อธิบายเหมือนกันหมดว่านบีบอกว่าฉันก็ไม่ได้รู้มากไปกว่าท่านคือเราทั้งคู่ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราทั้งคู่ไม่รู้เหมือนกันเรามาดูนะครับเรามาดูต่อแล้วก็ท่านก็อธิบายนะครับบอกว่าคนที่มาหานบีในวันนั้นน่ะที่แปลงกายเป็นผู้ชายมาน่ะนบีเนี่ยรู้ตั้งแต่วันที่เดินเข้ามาแล้วนะครับนบีเนี่ยรู้ตั้งแต่วันที่เดินเข้ามาแล้วนบีรู้ว่านั่นคือญิบรีลและนบีจึงพูดเช่นนี้ไม่ใช่ว่านบีไม่รู้แล้วกำลังพูดกับชายชนบทอยู่ไม่ใช่แต่นบีรู้ดีเพราะมันมีหะดีษมายืนยันชัดเจนนะครับที่นบีบอกว่ามาชุบบิฮะอะลัยยะฆอยรฮาติฮินมัรเราะห์รัดดูอะลัยยันอะรอบิฟะซะฮะบูฟันตะมิซูวะลัมยะจิดูชัยอานะครับวัลลซีนัฟซีบิยะดิฮิสาบานต่ออัลลอฮ์มาจาอานีฟีซูรอตินไม่ว่าเขาจะมาหาฉันในรูปใด
ตัวจริงหรือว่าแปลงกายมาอิลลาอารอฟตุฮูเว้นแต่ฉันจะรู้จักเขาร้อยรฮาริซูเราะห์อื่นจากซูเราะห์นี้รูปนี้ฉันก็รู้จักนะครับนั่นหมายความว่าญิบรีลมาหานบีในวันนั้นตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วก็เอาเข่ามาชนกับนบีแล้วมานั่งถามเรื่องศาสนานบีนะนบีรู้เลยว่านั่นคือญิบรีลจะแปลงกายเป็นชายคนอื่นเป็นใครก็ตามนบีจะรู้นะครับดังนั้นการที่นบีกสนทนากับญิบรีลเนี่ยมันหมายความว่าฉันกับท่านก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันนี่คือความหมายที่ถูกต้องนะครับที่บอกว่ามันมัสอูลูอันฮะบิอะลามิมินัสซาอินคนที่ถูกถามคือตัวท่านนบีเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้รู้ดีไปกว่าผู้ถามคือญิบรีลเราท่านก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้นั่นเองนะครับแต่ทีนี้มีปัญหานะครับมีปัญหาอยู่อันหนึ่งถ้าเราไปศึกษาในหลายๆตำราเนี่ยนะครับเราจะพบกับหะดีษอยู่บทหนึ่งที่เป็นหะดีษบางคนบอกว่าหะดีษดออีฟบางคนบอกว่าเมาดุอ์ดออีฟแปลว่าอะไรครับดออีฟก็คือสายรายงานมันอ่อนนะครับแน่นอนว่าใช้ในเรื่องอากีดะห์ไม่ได้อยู่แล้วแต่เรื่องฟะฎออิลอามันยังอาจจะมีการถกเถียงกันอยู่แต่เรื่องอากีดะห์ใช้ไม่ได้อยู่แล้วอีกอันนึงเนี่ยยิ่งร้ายไปใหญ่เขาอุลามะนักหะดีษบอกว่าเป็นหะดีษเมาดุอ์เลยนั่นก็คืออะมารุดดุนยาซะบะอะตุอาลาฟนะครับหะดีษที่บอกว่าอายุไขของโลกดุนยาเนี่ยจะมี 7,000 ปีนะครับหะดีษบทนี้นะครับเชคอัลบานีบอกว่าเมาดุอ์แปลว่าอะไรครับเมาดุอ์แปลว่าเกกุขึ้นมาบอกว่าอายุไขของโลกดุนยาเนี่ยจะมีอยู่ 7,000 ปีแล้วมันไม่ใช่ปัญหาถ้ามันถูกสรุปว่าเป็นเมาดุอ์แต่ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะมีนักวิชาการระดับที่กล่าวชื่อมาก็มีคนรู้จักเนี่ยเขาเอาหะดีษบทนี้เป็นฐานในการวิเคราะห์ว่าโลกดุนยาเนี่ยจะมีอยู่ 7,000 ปีนะครับแล้วใช้หลักฐานตัวอื่นๆอีกมากมายมายืนยันอย่างชัดเจนว่าโลกดุนยานี้จะมีแค่ 7,000 ปีแต่ตรงนี้นะครับไม่ได้หมายความว่าถ้าใครมีทัศนะแบบนี้เนี่ยถือว่าสิ้นสภาพจากความเป็นมุสลิมหรือว่าอะกีดะห์ผิดเพี้ยนไม่ใช่มันเป็นการวิเคราะห์ว่าอายุไขโลกดุนยาแต่ไม่ใช่การชี้ชัดว่าจะเกิดวันกิยามะฮ์เมื่อไหร่อันนี้คนละประเด็นนะครับหนึ่งในนั้นก็คือท่านอิหม่ามซะยูตีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอิหม่ามซะยูตีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาเนี่ยนะครับท่านได้ตอบโต้กับคนในยุคของท่านซึ่งมีหะดีษบทหนึ่งที่มันแพร่ในสังคมในยุคของท่านนะท่านเกิดในปีที่849นะถ้าผมจำไม่ผิดก็849ฮิจเราะห์ศักราชนั่นหมายความว่านบีตายไปแล้ว800กว่าปีนะครับแล้วในยุคนั้นน่ะมันมีหะดีษอยู่บทหนึ่งนะครับที่บอกว่าลายัมกุซูฟีกอบริฮิอัลฟุซานาตินแท้จริงนบีนั้นจะไม่อยู่ในกุโบร์นะครับของท่านมากกว่า 1,000 ปีคือหมายถึง 1,000 นบีจะอยู่ได้แค่อยู่ในกุโบร์ 1,000 ปีแล้วก็โลกแตกเลยแล้วท่านก็ตอบว่าฉันขอตอบว่าหะดีษบทนี้มันเป็นความเท็จมันเป็นการโกหกไม่มีที่มาที่ไปแล้วท่านก็ตอบโต้นะครับคนที่มีความเชื่อแบบนี้ไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งที่ท่านแต่งขึ้นมาว่าอัลกัชฟุอันมูจาวะตติฮาซิลอุมมะอัลฟนะครับก็คือเปิดโปงข้อคลุมเครือว่าประชาชาตินี้จะต้องมีอายุมากกว่า 1,000 ปีแล้วท่านก็ตอบโต้ด้วยกับหะดีษบทหนึ่งนะครับด้วยกับหะดีษที่บอกว่าดุนยานี้เนี่ยจะมีอายุ 7,000 ปีแล้วท่านก็เอาหะดีษบทนี้มาตอบโต้นะครับแล้วท่านก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดเอาไว้อีกในหะดีษอีกบทหนึ่งบอกว่าฉันถูกแต่งตั้งมาในช่วงท้ายของปีในพันที่6ก็คือ 6,000 ปีใช่ไหมมี 7,000 ปีนบีว่าฉันถูกแต่งตั้งมาในช่วงท้ายของพันที่6ก็คือโลกนี้จะเหลือหลังจากนบีถูกแต่งตั้งแล้วก็เหลืออีกแค่ 1,000 ปีโลกจะแตกนะครับเพราะในยุคของท่านท่านเกิดในยุค800ใช่ไหมครับแสดงว่าเหลืออีก100กว่าปีเหลืออีก150 ปีโลกจะแตกท่านก็เลย
ไปเข้าใจว่าหะดีษบทเนี่ยมันเป็นหะดีษที่ถูกต้องแต่เชคอัลบานีนะครับบอกว่าหะดีษที่ท่านเอามาอ้างเนี่ยมันเป็นหะดีษที่เมาดูอะเป็นหะดีษที่เก๊กุขึ้นมานะครับเป็นหะดีษปลอมที่ถูกกุกันขึ้นมาโลกใบนี้ไม่ได้มีอายุ 6,000 ปีเพราะอิบนุกอยยิมก็บอกว่าอิบนุกอยยิมนะครับท่านก็เกิดในยุค800กว่านี่แหละท่านก็เคยได้ยินหะดีษบทนี้เหมือนกันท่านก็เลยบอกว่าถ้าโลกใบนี้มันอยู่ 7,000 ปีจริงๆตามหะดีษเก๊ที่ถูกแพร่กระจายในสังคมเนี่ยนะครับในยุคของท่านเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวฉันนี้อยู่ในยุคที่800นะครับยุคที่800แสดงว่าถ้ามันอยู่ใน 7,000 ปีจริงๆตั้งแต่นบีมุฮัมมัดเป็นนบีจนถึงวันโลกแตกก็จะมีเพียงแค่1,000 ปีสุดท้ายและฉันอยู่ในปีที่800เหลืออีก100กว่าปีนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าหะดีษบทนี้เป็นจริงหมายความว่าฉันก็รู้สิว่ากิยามะฮ์จะเกิดขึ้นอีก100กว่าปีข้างหน้าดังนั้นใครก็ตามที่มาเจาะจงอายุไขของดุนยาใครก็ตามที่กำหนดว่าดุนยาจะพังทลายถึงกิยามะฮ์เมื่อไหร่แบบเจาะจงนั่นคืออากาซีบการโกหกทั้งสิ้นนะครับเป็นการโกหกทั้งสิ้นนะครับไม่มีตัวบทหลักฐานใดๆเลยที่จะมายืนยันอย่างชัดเจนถ้ามีตัวบทใดๆแพร่กระจายในสังคมให้รู้อุลามะบอกว่าให้รู้ไว้ว่าไม่เมาดุอ์ก็ลาอัศลละฮูนะครับก็คือไม่มีที่มาที่ไปเกนะครับลาตัสบุตไม่ถูกยืนยันรับรองจากกุตุบหนังสือหะดีษของบรรดาอุลามะชาวซุนนะห์ทั้งสิ้นดังนั้นนะครับเชคยูซุฟอัลวาบินนะครับเจ้าของหนังสือเล่มหนึ่งก็บอกว่าดังนั้นปัจจุบันเนี่ยมันมายืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าหะดีษที่บอกว่าโลกใบนี้มี 7,000 ปีเนี่ยถึงตอนนี้มันเกิน 7,000 ปีมานานแล้วเพราะถ้านบีพูดหะดีษเก๋อีกบทหนึ่งนะครับที่นบีไม่ได้พูดนะครับหมายถึงคนที่เขาอ้างหะดีษเก๋บทเนี่ยเขาก็ไปเอาหะดีษบทหนึ่งมาบอกว่าตัวฉันเนี่ยถูกแต่งตั้งมาในปีท้ายๆของพันที่6หมายถึงว่าอีก1,000 ปีโลกจะแตกแต่ตอนนี้นะครับมันเลย1,000 ปีมา400กว่าปีแล้วนบีถูกแต่งตั้งจนถึงตอนนี้มัน1,443 ปีนะครับแล้วคำว่านบีถูกแต่งตั้งเนี่ยมันก่อนหน้านั้นอีกเพราะปฏิทินอิสลามในสมัยนบีไม่มีนะปฏิทินอิสลามมาเกิดขึ้นในหลังจากนบีตายไปแล้ว17 ปีคือยุคของท่านอุมัรดังนั้นหะดีษบทนี้คือหะดีษเก๋ชัดเจนไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ถึงอายุของดุนยานะครับไม่มีใครสามารถรู้ได้ถึงอายุของดุนยาแต่ในคัมภีร์นะครับอิบนุกะซีรบอกว่าในคัมภีร์ของอิสราเอลียะเนี่ยเรื่องราวของอิสราเอลในคัมภีร์โบราณนะครับอะห์ลุลกิตาบเนี่ยเขามีการทัศนะที่แตกต่างกันในการกำหนดว่าโลกนี้มีอายุไขแต่ทั้งหมดนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีตัวบทหลักฐานทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งถ้าเป็นคัมภีร์ก่อนหน้านี้ยิ่งร้ายใหญ่เป็นเรื่องที่ฮัดดีซูนะครับนบีบอกว่าพูดถึงได้แต่ไม่ต้องปฏิเสธและไม่ต้องเชื่อนะพูดถึงเรื่องราวของบันิอิสราเอลได้ในคัมภีร์ของพวกเขาถ้าเรามีความรู้แต่เอามาเชื่อชัดเจนไม่ได้เป็นหลักฐานไม่ได้หรือจะปฏิเสธ 100% ไม่ได้ก็คือฟังไว้แค่นั้นนี่คือเรื่องราวของอิสราเอลียะเรื่องเล่าที่อยู่ในคัมภีร์โบราณของพวกชาวคัมภีร์อะห์ลุลกิตาบและในยุคของนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยิ่งไม่มีหลักฐานใดๆมายืนยันนะครับดังนั้นใครก็ตามที่กำหนดอายุขัยของดุนยาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมุสลิมไม่ใช่มุสลิมล้วนแล้วแต่ไม่มีตัวบทหลักฐานชัดเจนทั้งสิ้นนะครับไม่มีตัวบทหลักฐานชัดเจนทั้งสิ้นวัลลอฮุตะอาลาอะลัมนะครับวันนี้เราก็มาคุยกันนะครับเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปนะครับเราค่อยมาคุยกันต่อนะครับในประเด็นสำคัญอีกมากมายเลยนะครับ
ก่อนที่จะเข้าถึงสัญญาณเล็กสัญญาณใหญ่นะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนี่ยมีเนื้อหาสาระมากมายนะครับเกี่ยวกับหะดีษนะครับเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนที่บรรดาอุลามะได้ประพันธ์เอาไว้ในหนังสือของท่านที่เรียบเรียงมาจากนะครับตัวบทหลักฐานอย่างเช่นเรื่องที่เราจะคุยกันนะครับว่าอะไรคือฮิกมะที่อัลลอฮ์ไม่ให้เรารู้แล้วก็ไม่อนุญาตให้เรานะครับสารวนอยู่กับการกำหนดเจาะจงนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่เนื้อหานะครับเรื่องของคำนิยามอะไรต่างๆของอัชรอตุสซาอะอะลามาตุสซาอะอามารอตุสซานะครับแล้วก็จะพูดถึงสัญญาณเล็กสัญญาณใหญ่กันต่อไปส่วนวันนี้นะครับก็ต้องขอจากลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอดุอาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานะครับมีความรู้ในเรื่องศาสนามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีอีหม่านที่มั่นคงมีหัวใจที่ยึดมั่นในศาสนาและก็ปลอดภัยจากความเลวร้ายความไม่ดีไม่งามโรคระบาดทั้งหลายนะครับขอให้เรานั้นเป็นบุคคลที่อัลเลาะห์รักและพอพระทัยนะครับแล้วก็มีอีหม่านในหัวใจจนกว่าชีวิตของเราจะหาไม่أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته